อยู่กับแฟนกันเลยที่ในนั้นน่ะเขาซ้อมราศีอ๋อราศีเหรอเขาเหนื่อยเล่นอะไรยังมีเยอะเลยเยอะเลยที่สารที่ของอยากให้เป็นเวลาเยอะตอนอยู่กับเพื่อนไปไม่กล้าลงตอนอยู่กับตาไปกับลูก